สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กซิฟฟ่อนทุเรียนค่ะเค้กซิฟฟ่อนทุเรียนนุ่มๆหอมๆนะคะทำไม่ยากค่ะลองทำดูนะคะขั้นตอนแรกค่ะก็ให้เราไปเตรียมเนื้อทุเรียนก่อนค่ะจะใช้เป็นเนื้อทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะใช้เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะนำเนื้อทุเรียนนะคะไปปั่นให้ละเอียดค่ะปั่นให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเนียนนะคะพอปั่นละเอียดดีแล้วเราก็จะพักเนื้อทุเรียนไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะไปเริ่มทำตัวเค้กกันนะคะเริ่มจากการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน4ฟองค่ะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันแนะนำไม่ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะต่อไปค่ะเราก็จะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลและเกลือลงไปในไข่แดงค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมของน้ำตาลและไข่ให้เข้ากันนะคะคนส่วนผสมของน้ำตาลให้เข้ากันแล้วต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะตามด้วยกะทิค่ะจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมของไข่น้ำตาลแล้วก็น้ำมันกะทิให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะก็จะใส่เนื้อทุเรียนที่เราปั่นไว้นะคะเนื้อทุเรียนที่เราปั่นไว้นะคะใส่ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กค่ะใส่แป้งเค้กลงไปบนที่ร่อนนะคะตามด้วยผงฟูค่ะแล้วก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ได้เลยค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะให้เข้ากันดีค่ะคนส่วนผสมด้วยตะกร้อมือนะคะจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ค่ะแล้วเราก็จะไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะจะใช้เป็นไข่ขาวจำนวน4ฟองนะคะที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกนะคะตีด้วยความเร็วปานกลางค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะใส่น้ำมะนาวเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อนะคะแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะจะทยอยใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็จะห่างกันประมาณ20วิค่ะพอใส่น้ำตาลจนหมดแล้วนะคะเราก็จะตีต่อค่ะด้วยความเร็วปานกลางเช่นเดิมนะคะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีสีขาวนวลค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็นริบบอนนะคะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดปานกลางค่ะเคล็ดลับในการตีไข่ขาวให้ขึ้นง่ายนะคะก็คือต้องใช้เป็นไข่สดใหม่ค่ะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นตีต่อนะคะด้วยความเร็วต่ำค่ะเพื่อตัดอากาศประมาณ30วิค่ะตีไข่ขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะตักไข่ขาวที่ตีได้นะคะมาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยแจ็คจะทยอยใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนตะล่อมส่วนผสมแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะถ้าใช้ตะกร้อมือคนไม่ถนัดมือก็อาจจะใช้เป็นไม้พายแทนได้นะคะสูตรนี้สามารถใส่พิมพ์ได้ถึง3ปอนด์นะคะแต่วันนี้จะทำเป็นขนาด2ปอนด์1ก้อนค่ะแล้วก็เป็นขนาดครึ่งปอนด์อีก1ก้อนค่ะใส่ไข่ขาวหมดแล้วนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเรียนดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์นะคะแล้วก็วางด้านบนด้วยกระดาษไขค่ะจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะให้เราวอร์มเตาไว้ประมาณ20นาทีนะคะเพื่อได้อุณหภูมิที่เหมาะสมก่อนที่จะนำเค้กไปใส่ค่ะเคาะที่ก้นพิมพ์เบาๆนะคะ 2-3 ครั้งค่ะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะวันนี้แจ็คใช้เป็นไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ160องศาค่ะก้อนเล็กขนาดครึ่งปอนด์วันนี้แจ็คใช้เวลา28นาทีนะคะส่วนก้อนขนาด2ปอนด์ใช้เวลาทั้งหมด33นาทีค่ะระยะเวลาอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเตาที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ
จากนั้นค่ะพอเค้กสุกแล้วก็เคาะเบาๆกับโต๊ะ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อให้เค้กเซตตัวค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดแซะด้านข้างแบบนี้ได้เลยค่ะจากนั้นก็คว่ำเค้กลงนะคะแล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออกได้เลยค่ะได้เค้กเนียนๆแบบนี้เลยนะคะนุ่มแล้วก็หอมมากค่ะจะสไลด์เป็น2ชั้นหรือ3ชั้นก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ